ตอนนี้ก็ได้เวลาป้อนนมลูกสิงโตแล้วนะคะมือออกสิลูกดูหน้าลูกสิงโตหน่อยลูกสิงโตหิวนมพิงตรงนี้ลูกมาจะได้ถนัดมาพิงตรงนี้มาพิงตรงนี้เลอะเทอะหมดเลยดูอันนี้คือนมหกใส่แม่เช็ดผมให้ก่อน